สวัสดีครับ พบกับ Insight AI Brief เซตไทยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้น 3BBIF ก็มีข้อมูลมีบทวิเคราะห์หลายชิ้นเลยที่เราได้รวบรวมมาจะมาเจาะลึกกันครับว่าสถานการณ์ล่าสุดของกองทุนนี้เป็นยังไงบ้าง มีอะไรน่าสนใจ ก่อนฟังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลย กองทุน 3BBIF ก็คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ลงทุนในกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินพวกเส้นใยแก้วนำแสงของ 3BB นั่นแหละครับ ราคาล่าสุดณวันที่ 6 สิงหาปี 68 อยู่ที่ 6.15 บาท ดูเหมือนช่วงนี้จะมีข่าวดีเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ ถ้าดูผลประกอบการไตรมาส1ปี 68 ที่ผ่านมานะคะ จะเห็นว่ากองทุนก็ยังแบกขาดทุนสะสมอยู่ประมาณสัก 1,600 ล้านบาท แต่ว่าพอมาไตรมาส2ปี 68 นี่สิคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ อาจจะดูทรงๆนะคะที่ประมาณ 1,880 ล้านบาท แต่ว่ากำไรจากการลงทุนสุทธิเนี่ยกระโดดขึ้นมาเลยค่ะ เป็น 1,607.2 ล้านบาท ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มขึ้น 7.53% เทียบกับปีก่อนหน้า แล้วก็เพิ่ม 14.22% ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าค่ะ โอ้โห กำไรเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วมันมาจากไหนครับเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากรายได้ค่าเช่าที่ค่อนข้างคงที่ตามสัญญานะคะ แต่อีกจุดสำคัญเลยคือในไตรมาส2เนี่ยมีการรับรู้กำไรจากการประเมินมูลค่ายุติธรรมของทรัพย์สิน อ๋อ คือการตีราคาสินทรัพย์ใหม่ ใช่ค่ะ ตีราคาใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง 1,300 ล้านบาท ซึ่งการตีราคานี้ก็อาจจะเป็นไปตามรอบบัญชีปกติ หรืออาจจะหลังจากการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นใหญ่อย่าง Advance เข้ามาด้วยนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะทำให้สินทรัพย์สุทธิหรือ NAV ต่อหน่วยณสิ้นไตรมาส2ขยับขึ้นไปอยู่ที่ 8.5676 บาทค่ะ แล้วก็มีข่าวใหญ่ที่หลายคนรอคอยเลย คือการกลับมาจ่ายปันผลได้อีกครั้ง ถูกต้องเลยค่ะกำไรที่เพิ่มขึ้นบวกกับการตีราคาทรัพย์สินใหม่นี่แหละค่ะที่ทำให้กองทุนสามารถล้างขาดทุนสะสมที่เคยมีอยู่ได้สำเร็จสำหรับผลงานไตรมาส268นะคะจ่ายที่อัตรา 0.15455 บาทต่อหน่วยแต่ว่าก็มีเรื่องที่ต้องแจ้งผู้ลงทุนนิดนึงนะคะคือตั้งแต่ปี 68 เป็นต้นไปเนี่ยเงินปันผลก้อนเนี้ยจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย 10% แล้วนะคะ อ๋อ เพราะสิทธิ์ยกเว้นภาษีหมดอายุแล้ว ใช่ค่ะสิทธิ์ยกเว้นภาษีสิ้นสุดลงแล้วค่ะ ครับ การกลับมาจ่ายปันผลได้นี่ถือเป็นสัญญาณบวกมากๆเลย แล้วปัจจัยเบื้องหลังที่ทำให้สถานการณ์มันพลิกฟื้นได้ นอกจากเรื่องการตีราคาทรัพย์สินนี่มีอะไรอีกไหมครับ เหมือนได้ยินเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ด้วย เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะเรื่องนี้ คือช่วงต้นปี 68 ที่ผ่านมาประมาณเดือนมกราคมนะคะ กองทุนมีการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งใหญ่เลย โดยไปกู้เงินจากธนาคาร SNBC มา 5,450 ล้านบาท เพื่อเอาไปชำระคืนหนี้เดิมของธนาคารกรุงเทพหรือ BBL บางส่วนนะคะ ครับผม ผลที่ตามมาก็คือทาง BBL ก็ยอมลดดอกเบี้ยเงินกู้ส่วนที่เหลือให้ คิดที่อัตรา MLR ลบด้วย 2.90% ส่วนเงินกู้ก้อนใหม่ที่มาจาก SMBC ก็ใช้อัตราดอกเบี้ยอ้างอิง THOR บวกด้วย 0.98% ค่ะ แล้วการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งนี้มันส่งผลดีมากน้อยแค่ไหนครับ ผลดีชัดเจนมากๆเลยค่ะทำให้อัตราดอกเบี้ยจ่ายเฉลี่ยของกองทุนลดลงแบบหวบเลย หวบเลยครับ จากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ครับพอจะบอกได้ไหม จากเดิมที่อยู่ราวๆ 6.9% นะคะเหลือแค่ประมาณ 3.6% เท่านั้นเองค่ะ โหลดไปเกือบครึ่งเลยนะเนี่ย ใช่ค่ะ การลดต้นทุนทางการเงินตรงนี้ก็เลยช่วยเพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็ทำให้กองทุนมีความสามารถในการจ่ายผลตอบแทนได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย ซึ่งแน่นอนว่าการที่มี Advance เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักรายใหม่ ก็มีส่วนช่วยอย่างมากเลยนะคะ ที่ทำให้การเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ โอเค เข้าใจแล้วครับ ลดต้นทุนได้เยอะขนาดนี้ แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ต่อ 3BB IFF ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เป้าหมายราคาให้ไว้เท่าไหร่กันบ้าง มุมมองส่วนใหญ่ตอนนี้ค่อนข้างเป็นบวกนะคะ หลายโบรกเกอร์เลยปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อ อย่างบล.กรุงศรีนี่ให้ราคาเป้าหมายสูงสุดเลยค่ะ ที่ 7.80 บาท 7.80 เลย ค่ะ ส่วนบล.กสิกรไทยให้เป้า 6.30 บาท แล้วก็บล.เมย์แบงค์ให้เป้า 6.10 บาทค่ะ ปัจจัยหลักๆที่นักวิเคราะห์มองก็คือเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ที่สำเร็จไปได้ด้วยดีนี่แหละค่ะ แล้วก็รายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงจากสัญญาระยะยาวกับ 3BB ที่จะไปสิ้นสุดนู่นเลยค่ะ ปี 2581 ครับ สัญญายาวมาก ค่ะ และที่สำคัญมากๆคืออัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือ Dividend Yield ที่คาดว่าจะกลับมาอยู่ในระดับที่สูงประมาณ 10-11% ต่อปี ซึ่งถือว่าน่าดึงดูดมากค่ะ
ผลตอบแทนระดับ 10% กว่าๆนี่ถือว่าน่าสนใจจริงๆครับในยุคดอกเบี้ยแบบนี้แต่ว่ามีข้อควรระวังหรือมีความเสี่ยงอะไรที่นักวิเคราะห์เขาชี้ให้เห็นบ้างไหมครับมีเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะทางบล.กสิกรไทยนะคะ เขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ถึงแม้ภาพรวมจะดีขึ้นมาก แต่กองทุนก็ยังมีภาระหนี้ที่ต้องชำระคืนก้อนใหญ่อยู่ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปว่ากองทุนจะบริหารจัดการเรื่องสภาพคล่อง หรือว่าจะมีการรีไฟแนนซ์ส่วนนี้ต่อไปยังไงนะคะ ช่วยลดภาระดอกเบี้ยไปได้เยอะมากนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มีมุมมองเชิงบวกคาดการผลตอบแทนเงินปันผลที่น่าสนใจทีเดียวแต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่องการชำระคืนหนี้ก้อนใหญ่ในปีหน้าอยู่สิ่งที่เราอาจจะต้องจับตาดูต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องการเข้ามามีบทบาทของ ADVNC ในฐานะผู้สนับสนุนหลักเนี่ยนะครับว่าจะส่งผลต่อกลยุทธ์ระยะยาวของ 3BBIF ยังไงบ้างจะยังคงเน้นการเป็นกองทุนที่ให้ปันผลสูงสม่ำเสมอเหมือนเดิมหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางอื่นเพื่อให้สอดรับกับแผนธุรกิจของบริษัทแม่อันนี้น่าคิดต่อครับสุดท้ายนี้หากเพื่อนๆสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษหรืออยากให้เราเจาะลึกเรื่องอะไรก็สามารถบอกทางเราได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ